หลายปีที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้รู้จักกับผู้อาวุโสท่านหนึ่งที่มีการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายสมถะแต่น้อยคนนักที่จะทราบว่าท่านเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินการสร้างพระรุ่นสำคัญของสายวัดสแกหลายรุ่นเป็นผู้แกะแม่พิมพ์พระพุทธเจ้าเหนือพรหมและพระพิมพ์เอกลักษณ์เกือบทุกพิมพ์ให้กับหลวงปู่ดูวันนี้หลวงปู่ดูชาแนลได้รับเกียรติจากโกโองคุณโอภาสประพิตรพงษ์พาณิชย์มาพูดคุยถึงตำนานการสร้างพระสายวัดสแกและได้กรุณาเล่าถึงเรื่องราวความเมตตาของหลวงปู่ดูในการสอนธรรมะง่ายๆแต่จับใจที่ได้เปลี่ยนชีวิตของโกตลอดไปครับสวัสดีครับโกครับสวัสดีครับวันนี้หลวงปู่ดูชาแนลนะครับแล้วก็รายการธนะทอล์กเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาสัมภาษณ์โกคือโกโอ่งนะครับคุณโอภาสประพิตรพงษ์พาณิชย์นะครับก็จริงๆถ้าเกิดว่าเล่นพระสายหลวงปู่ดูวัดสแกเนี่ยเราก็รู้จักโกกันดีอยู่แล้วทุกคนแต่วันนี้ผมอาจจะขอความอนุเคราะห์โกมาเล่าเหตุการณ์ในอดีตต่างๆนะครับให้ลูกๆหลานๆได้ฟังกันว่าสมัยที่โกเจอหลวงปู่แรกๆมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับโกครับครับเดิมทีก็สมัยเป็นหนุ่มๆก็อยากจะหาของดีครับโกคือชอบพระเนี่ยของดีมันก็เพื่อนก็แนะนำว่าให้ไปที่วัดสแกสิมีพระอยู่ครับโกครับ2 องค์แล้วว่า3 องค์ด้วยกันตอนนั้น3ใช่ไหมมีทั้งหลวงตาใหญ่หลวงปู่ศรีแล้วก็หลวงปู่ดูครับหลวงพ่อใหญ่นี่เป็นอาจารย์ใช่ไหมเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าอาวาสจะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันพี่ศิษย์น้องกันครับทีนี้ก็วันหนึ่งก็มีโอกาสได้ไปครับโกครับแต่สมัยนั้นไปต้องไปทางเรือต้องนั่งเรือไปเรือนี่ก็ต้องไปขึ้นที่วัดกระสังครับโกแล้วก็นั่งเรือไปขึ้นหน้าวัดครับเดิมทีก็กิตติศัพท์หลวงตาศรีเนี่ยท่านจะดังมากโอ้ก็จะไปหาของขลังของขลังวิเศษที่จะมาใช้กันนะเราว่าก็หลวงตาศรีแหละนะว่างั้นก็ไปถึงก็ไปเข้าไปพบหลวงตาที่กุฏิครับไปก็ไปกราบท่านแล้วก็บอกขอบูชาพระเครื่องวัตถุมงคลนี่ครับหลวงตาก็ปฏิเสธบอกที่ข้าไม่มีหรอกไม่มีครับแล้วก็ถ้าแกจะบูชาพระแกต้องไปที่หลวงตาดูก็ประกาศป้ายท่านเสร็จก็ออกไปที่หลวงปู่ครับนั่นแหละก็ตอนแรกไปกราบหลวงตาศรีก่อนครับแต่ว่าหลวงพ่อใหญ่เนี่ยท่านเป็นเจ้าวาดอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นพระเกจิไม่ท่านจะเก่งเรื่องยายาท่านมียาอะไรเขาเรียกยาลมเบื้องสูงกับเบื้องต่ำครับโกครับ2 อย่างอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ยาลมธรรมดาเงี้ยแล้วโกก็หลังจากที่กราบหลวงปู่ศรีแล้วก็หลวงปู่ศรีก็แนะนำให้ไปที่กุฏิหลวงปู่ดูเพราะเมื่อก่อนนี้ก็มีหลวงปู่ดูที่หลวงตาใหญ่เนี่ยให้รับภาระว่าวัตถุมงคลพระที่เนี่ยจะให้หลวงปู่เราเป็นผู้ออกให้แสดงว่าทั้งหลวงปู่ดูหลวงปู่ศรีก็ศึกษาสรรพวิชามาจากสำนักไหนครับโกครับนี่เป็นอุปชาก็คือหลวงพ่อกันหลวงพ่อกันวัดพญาวัดพญาวัดพญาเป็นสายเดียวกันหมดเลยทั้งหลวงบวชให้ทั้งหลวงตาใหญ่หลวงปู่ศรีแล้วหลวงปู่ดูคือเป็นพระอุปชาหลวงพ่อกันนี่ก็เป็นพระที่น่าจะเรียกว่าโด่งดังที่สุดนะตอนนั้นใครได้ต้องบวชกับท่านแหละครับโกครับแล้วโกมีความประทับใจยังไงมั้งครับเวลาที่เจอหลวงปู่ดูครั้งแรกครับโกครับครั้งแรกเข้าไปก็ไปถึงท่านก็ลินน้ำชาให้กินเลยนะแล้วก็มีชาอยู่กาก็ลินครับมาทำไรล่ะครับแล้วก็ทักทายดีผมจะมาหาเช่าบูชาวัตถุมงคลครับผมแล้วก็เอาก็นั่งกินน้ำชาก่อนครับตอนนั้นประมาณปีพศอะไรครับโกจะจำไม่ได้ลึก10 กว่าพศ10 กว่า251 กว่าเป็นว่า1 กว่าประมาณนั้นแหละแล้วก็ท่านก็บอกท่านก็ให้นั่งหลับตาเลยบอกว่าพอรับพระก็บอกหลับตาดิแสดงว่าหลวงปู่ท่านเนี่ยใครจะรับพระจากท่านไปต้องหลับตาหลับตานี่คือการกรรมฐานหรือเปล่าครับโกครับก็ให้หลับตาก่อนหลับตาอยู่ก็หลับตาท่านก็สอนเริ่มสอนตั้งแต่วันแรกไปเราไม่รู้เรื่อง
ครับโก พวกเราไม่รู้เรื่องหรอก แต่ไปวันแรกนี่จะเอาวัตถุมงคลว่างั้น จะไปเช่าบูชาทั้งนั้นนั่งคุยไปเรื่อยท่านไม่ถืออะไร ครับ ไอ้เพื่อนผมก็คือตาช่องเนี่ย โกช่อง คุณ ชอบ วิชัย คุณวิชัยเนี่ยชอบ ไปด้วยกัน ไปด้วยกันก็ไปกลุ่มเดียวกันเนี่ย ครับ ช โก อบ ครับ ก็หลังถือเป็นอาจารย์ดีกว่าเป็นอาจารย์เราแล้ว เพราะไปเจอพระส่วนมาก จะไม่พูดคุยจะไม่สอน จะไม่มีอะไรมาเล่ากล่าวให้ฟัง ครับ นี่ท่านบอกดีชอบวัตถุมงคลดี ครับ ว่างั้น ก็เรียกว่าหลวงปู่ดูท่านก็ทำวัตถุมงคลเพื่อดึงคนให้เข้าวัด อันนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยก็หลวงปู่ท่านก็จะมีคำสอนที่จะสอน มีสอดแทรกกันไปเรื่อย มีคำสอนอะไรบ้างครับที่โกประทับใจมากๆ พวกผมสมัยก่อนมันหนุ่มๆเนี่ยรุ่นๆเข้าไปส่วนมากจะเมา โอ้โห ก็ทั้งก็คือมากิน แต่ก็รู้ว่าเมา ๆ กินไปแล้วก็ไปเอาไปวัด ครับ เรียบร้อยเลยบอกเฮ้ยฉันก็ทักเลยบอกเหล้ามันกินได้นะแต่อย่าให้มันเมา อ๋อ ท่านบอกกินได้ โอ้แต่คำนี้มีความหมายนะ มีความหมายบอกท่านให้สติตั้งแต่วันแรก ให้สตินะครับ ให้กินได้แต่อย่าให้มันเมา ครับโก เพราะบริเวณนั้นน่ะคนเมาเยอะแถววัดสแก อ๋อ เมาทั้งนั้นแหละ เพราะว่าอยู่บ้านนอกเหมือนกันน่ะเย็นเข้า วันบางทีก็จงกันทั้งวัน ครับ คือถ้าห้ามเลยเนี่ยมันก็อาจจะแรงไป ห้ามเลยก็ แค่ อาจจะ ว่า มัน ให้ เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะครับ โกครับ เราไม่ค่อยรู้เรื่องอะสมัยนั้นจะไปรู้เรื่องอะไร ครับโกครับ มันเป็นวัยรุ่นแล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอก ก็เลยอันนั้นเป็นคำ คำจูงใจท่านก็แปลกดีท่านบอกกินได้จะให้ ปก เมา ติจะต้องห้ามแล้ว มันกินได้ยังไงไม่ให้เมาท่านบอกก็กินดูได้อย่าให้มันเมามันแล้วก็ต้องมาทบทวนว่ากินยังไงไม่ให้เมา แต่จริงๆคำพูดคำสอนของหลวงปู่ดูนี่ก็แฝงค แฝ ติ ง นะ แฝงท่านจะมีคำสอนเรื่อยๆให้เราฟัง ครับ เลย แล้วมีคำสอนอะไรอีกครับที่ว่าโกมีความประทับใจ แล้ว มาก เราไปแล้วก็ไปเรื่อยเพราะอีกครั้งหนึ่งไอ้ความเป็นคือมนุษย์ทุกคนอยากจะรวยว่าไงเนี่ย ครับโกครับ เข้าไปถึงก็ท่านเบรกเลย ท่านบอกเฮ้ยท่านก็ทักขึ้นมาเลยบอก กษัตริย์อยุธยา33 พระองค์อิฐก้อนเดียวเอาไปไม่ได้นะแก โอ้โหโอ้คำนี้เลยนะครับ โอ้ยันคำนี้มาก็จบแล้วชีวิตก็ครับ แล้วก็ต้องมาของสติเอาว่า ครับ ยังไง ตอนแรกก็คือเข้าไปด้วยวัตถุมงคลก่อน วัต แต่ ถุ ทีนี้ มงคล กลายมาเป็นว่าเราได้รับคำสอน คำสอนเรื่อยๆท่านสอนแทรกให้เรื่อย ตั้งแต่เจอหลวงปู่ดูเนี่ยครับชีวิตโกเปลี่ยนแปลงไปเลยไหมครับ มันก็เปลี่ยนที่เพราะว่าท่านก็ไม่ได้อะไรท่านก็สอนเรื่อยนะครับ โกครับ ท่านสอน ก็คือโกก็ใช้คำสอนของหลวงปู่ดูเนี่ยมา ไอ้เมื่อก่อนมันยังไม่ได้หรอกมัน ครับ นานเข้ามันก็คิดได้เอง อ๋อครับโก เพราะว่าปุ๊บปั๊บเราไม่ได้หรอก มัน ครับ ในพวกนี้มันมานิสัยวัยรุ่นมันก็อีก วั แบ ย บ รุ่นครับ นี่อีกแบบจะไม่ได้บางทีก็โอ้โหเที่ยวเธอกัน แต่ว่าเราก็ใช้คำสอนเนี่ยของท่านนี่ประคองชีวิตไว้ ครับโกครับ แล้วก็ตอนนั้นก็เห็นว่าเข้าไปกับโกช่อง ใช่ ไหมครับแล้วก็อย่างโกช่องเองนะครับ ก็ประทับใจในตัวหลวงปู่ดูเห็นว่าเคยมีประสบการณ์ที่ว่าที่โกช่องเนี่ยได้พบกับตัวเองเลยใช่ไหมครับ ตัวเขาแต่ละคนในประสบการณ์ไม่เหมือนกันมันจะเห็นไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไปเนี่ย บางครั้งที่เราพูดกันอยู่ที่บ้าน ก่อนจะไปเนี่ย ครับ ไปถึงท่านจะยิงคำพูดที่เราพูดกันอยู่ โอ้โห ทำให้ ครับ ถ้ามันเอาคำพูดเรามาย้อนพวกเราฟังได้ยังไง ครับโกครับ เออ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ พวกเราต้อง มันยังไงซะแล้วใช่ไหม ครับ มันท่านรู้ได้ยังไง ก็กลับมาก็คุยกันเราก็ไม่ได้พูดที่วัดนี่หว่า ครับโกครับ ท่านรู้ได้ยังไง แล้วทีนี้หลังจากที่ได้มากราบหลวงปู่ดูได้ไปกราบท่านบ่อยๆนะครับ ครับ ผมก็ได้ทราบประวัติโกมาบ้างว่าโกก็เป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่ได้ร่วมจัดสร้างวัตถุมงคลหลายรุ่น ทีเนี้ยเหตุมันเป็นยังไงมายังไงหลวงปู่ท่านถึงได้ให้โกกับโกช่องนะครับทำวัตถุมงคลครับ คืออย่างนี้เราก็เดิมเราก็อยากได้พระ เพราะว่าท่านพิมพ์พระไปเลยเราก็อยากได้พระแล้วก็เราก็ลองแกะสักพิมพ์หนึ่งไปให้ท่าน อ๋อ พิมพ์แรกเป็นพิมพ์อะไรครับผม จะเป็นพวกนางเนี่ยนางที่ไม่สวยไม่ อ๋อนางพญาน างพญาแกะไม่เป็น พวกนางพญาบล็อกดินเหนียวดินน้ำมัน มันจะเป็นเฉพาะเอกลักษณ์เลย อ๋อ จะสวย โกแกะเองเลย แกะเองก็ไม่เป็นแล้วตอนนั้นก็อยากไว้ โอ้โหอันนี้ผมก็เพิ่งทราบนี่เป็นภาพพิมพ์แรกที่โกแกะ ครับ เพราะว่า
เพื่อนเขาสมัยนั้นเพื่อนผมอะในปรเมศอะ อ๋อเฮียปรเมศครับ เขาไปซื้อขายพวกหินสบู่อยู่ หินสบู่ ที่ปราจีนบุรี อ๋อ ก็เลยขอเศษหินมา ครับโกก็เอามาแกะเป็น มาลองแกะดูมันแกะได้ เป็นนางพญาพิมพ์แรกเลย แต่ ตอน ไม่ นั้น ส ก็ วย ต้องก่อน 2519 ใช่ไหม ครับนานนะแล้วก็ท่านก็เอามาท่านก็บางองค์จะเห็นท่านเขียน ท่านลงลายมือไว้ด้านข้างๆ เห็นแล้วเดี๋ยวผมนึกออกเลย ท่าน ครับ ถอด ที่พิมพ์เนี้ยที่ไปรวมกันอยู่ในพระแผง10ด้วย ใช่ใช่ อ๋อเป็นองค์เป็นยอดบนเลย อันนี้ ครับ มีความหมายอะไรเป็นพระพิมพ์เอกลักษณ์พิมพ์แรกๆของ ครับ สแกน แต่ไม่สวยมันเด๋อ แต่ผมว่าสวยนะครับ มามองในสายตาผมมองตอนนี้ก็สวยดี ใจผมเนี่ยมันก็คิดอย่างนี้ไงเพราะว่าเป็นพระที่โด่งดัง เราก็อยากพระก็ไม่เคยเห็นของ เป็นจาภคี ไม่เคยเห็นของจริง ผมไม่เคยเห็นของจริงมันก็เอามโนเอาอย่างเงี้ย ครับ แค่ไม่สวย แต่ว่าเราอยากได้อันนี่พอเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ท่านทำให้ ครับ แกเอาไป ท่านก็เสกให้ เสกแล้วก็ให้แจกแล้วพวกกันไป ครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ของเราว่า ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ตอนนั้นก่อนพรหมไหมครับ ก่อนอันนี้จะก่อนยังแค่ไม่เป็นก็อยาก อ๋องั้นแสดงว่า นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่โกได้ทำพระ ครับ ให้กับทางหลวงปู่ ใช่ ทีนี้มีพระรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ว่าผมได้ยินมาว่ามีประวัติการสร้างที่แบบสุดยอดมากๆเลยก็คือพระชัยวัดปี 2519 ใช่ไหมครับ อ๋อครับครับ อันนี้โกก็เป็นผู้จัดสร้างเหมือนกัน อันนี้ช่องเขารับอาสาไปหาพิมพ์พระ อ๋อครับ แล้วก็จะมาหลวงปู่น้ำหลีว่าจะสร้างพระอาสาไปหาพิมพ์พระแล้วก็ได้มา ในระหว่างที่ได้มาเนี่ย มันก็แปลกผมขอดูเขาเป็นคนหวงของ ครับ ผมบอกให้ดูหน่อยที่เป็นไงวะพระเนี่ยเราก็ไม่ให้ดู ครับ ก็ระหว่างนั้นก็นั่งรถกลับมา นั่งรถไฟ จากกรุงเทพนั่งรถตู้วันนั้นนั่งรถตู้ ครับ นั่งรถตู้กลับมา ผมก็เผลอผลอยหลับไป เอ๊ะพระอะไรวะเหลือง อ๋อ ๆเห็นพระองค์นั้นอ่ะที่เขาซ่อนผมอะ อ๋อ ผมก็แปลกเว้ย เห็นในจิตของ เห็นก็หลับไปก็เห็นแหละ โอ้โหโอ้โหเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องแปลกว่าเห็นได้ยังไงวะผมบอกเอ้ยจะให้ผมดูบอกเฮ้ยไม่ดูกูเห็นแล้ว โอ้ แล้วมันก็เหมือนกันเลยพอเขาแคะมาบอก ซึ่ ให้ ง หล ก็ วง คื ปู่ อ ดู พิมพ์ นั่นแหละ พระพุทธสีหิงของทา ครั ง บ ใต้ก็เอามาเป็นแบบพิมพ์ของพระชัยปี 19 ใช่ อันนั้นถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่เป็นเนื้อโลหะ อัน รุ่น แรก แรกหรือเปล่าครับ รุ่นแรก โอ้โห อันนั้นน่ะทำรุ่นแรกอ่ะหลวงปู่ท่านเอาสตังค์รูอะยาวต้องวานสตังค์รูคือสตังค์แดงอะนะ ท่าน สตังค์แดงเก่าอ่ะ เอามาเป็น เป็นเนื้อฉนวน โอ้ ให้ ครับ แล้วก็มีเนื้อกลางลานอะไรไม่ด้วยท่านก็ให้มา ครับ ผสมมาแล้วบอกเอาไปทำ อ๋อ ท่านให้มาเลย ชักบาวานึงอะบอกที่ข้าสมัยยังเป็นหมอถากควายท่านบอก หมอถาก ควาย คือ ควายมันตกหล่มขาหักอย่างเงี้ย อ๋อ ท่านก็มีวิชาที่มาเมื่อก่อนว่า ครับ ดีได้ค่าถากควายมา อ๋อก็เลยเก็บเป็นสตังค์รูไว้ ไอ้ตังรูไว้ โหนี่คือเป็นชนวนต้น ชนวนต้นที่ แล้ว ท่าน หลังจากนั้นเนี่ยในเวลามีหล่อพระรุ่นต่างๆ ก็เอาชนวนเนี่ย ชนวนนี้ มาทำเป็ ต่อเนื่องมาเรื่อย ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ เนี่ย โอ้โห พ นี่ ระ เป็น ของสาย เป็น วัด ประ สะแกก็มีชนวนทั้งนั้นแหละ แล้วพระชัยปี 19เนี่ยทำไมสวยๆมีน้อยเหลือเกินครับโกครับ มันเทแบบโบราณไง ครับโกครับแต่อันนี้ไปเทกทมใช่ไหมครับ นะฮะที่กรุงเทพที่พันนกนั่นแหละ ที่พันนก เพราะว่าไอ้ช่องนี้เขามีลูกน้องก็เป็นผู้หญิง แต่ว่าแฟนทำงานอยู่ที่ทำงานเขา ครับ แฟนเขาเป็นช่างหล่อ อ๋อ ก็เลยนั่นแต่ตอนนั้นน่ะทำองค์ละ4 บาท โอ้นี่เป็นข้อมูลสำคัญองค์นั้นตอนนั้นต้นทุนองค์ละ4 บาท ก็ทำกัน1,000 องค์อ่ะคิดว่า1,000 องค์ ประมาณ1,000 องค์นะครับ ประมาณ1,000 องค์ แล้วเห็นว่ามาตัดช่อกัน ตัดช่อเพราะว่าช่างมันเริ่มงองแงแล้วมันต้องรอวันพุ่งรุ่งอะไรมันไม่ทำงานแล้วไง เดี๋ยวจะไม่ทันกำหนด ไม่ทันเราก็เอามา แต่ครั้งแรกไม่สำเร็จนะ เอาเหรอครับ ครั้งแรกไปทำไม่สำเร็จ ครั้งแรกไปทำนี่ ค ก รั รุ บ งเทพน้ำท่วม ครับ แล้วก็ ก็เลยมีอุปสรรค ไปอีกครั้งหนึ่งฝนตกหนักแล้วครั้งที่ 2ไปสำเร็จทำได้ ครับ ได้ โกครับ แล้วก็เวลามันหลอมออกมาเนี่ยหลวงปู่ท่านก็สั่งบอกห้ามกินเหล้า อ๋อ ใช่ไหมมันก็ครั้งแรกนะมัน ครั้งแรกที่ว่าไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จครั้ง 2ไปก็เทมาแล้ว มันก็ไม่ยอมให้จบ
เราก็อยากจะเอากลับเลยทำเสร็จมันไม่ตัดช่อไม่ตัดมันได้ไม่กี่องค์ ที่มีจะเป็นรอยมีดไอ้ตัดนะครับมีตัดมันจะได้เป็นหินตัดนะไฟเบอร์ไฟเบอร์ตัดนี่มันไม่ตัดให้เราก็บอกงี้ดีกว่าพระแกก็หลอมมาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับอันนั้นคือรอบ2แล้วครับแล้วที่หลอมเรียบร้อยแล้วนะที่หลอมเป็นองค์พระแล้วก็มันก็ไม่ยอมให้เสร็จเราก็จะต้องเอากลับบ้านเราแล้วไม่ไหวครับจะเอาไว้ทำไมเราก็ไม่รู้เพราะเราก็เสียดายชนวนอะไรเราทั้งหมดครับโกครับเราก็ไม่อยากทิ้งไว้กับเขาก็เลยไปเอามาตัดกันเองเอามาตัดเห็นว่าหลวงปู่ท่านก็ดูแลการตัดใกล้ชิดใช่ท่านตัดเองเลยครับตัดเองตัดเองบ้าง แล้วก็ลูกศิษย์ช่วยกันตัดบ้างเราพอจะรู้ไหมครับว่าแบบไหนที่หลวงปู่ตัดหรือแยกไม่ออกแยกไม่ออกต้องถ้าชุดที่ตัดในกุฏิจะเป็นฟันเลื่อยเป็นฟันเลื่อยจะเห็นเป็นยึกแต่ถ้ามันตัดจากโรงงานมันจะเป็นไอ้ไฟเบอร์ตัดอย่างว่าสบายเรียบไฟเบอร์มันก็คือกิ๊กมันจะคมเดี๋ยวก่อนเทปออกผมต้องแอบไปเก็บแบบตะไบพูดเล่นนะครับไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าสร้างพันเหรียญเนี่ยไอ้พันองค์เนี่ยนะแต่ว่าที่สมบูรณ์จริงๆผมบอกเอางี้ดีกว่าคุณไม่ต้องตัดแล้วผมคิดเป็น 70% กันแล้วกันว่าดี 30% เสียกันแล้วก็จ่ายเงินแล้วเราก็ยกกลับบ้านแล้วแต่ในความเป็นจริงนี่พระที่หล่อมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หลวงปู่ท่านก็ให้ก็เสกหมดใช้หมดชนวนก็เรียกว่าทำมาบางองค์เนี่ยเขาเรียกคุมโปงไงไม่เห็นองค์พระเลยพอหล่อมาเนื้อโลหะมันคุมองค์พระหมดไม่เห็นเลยท่านบอกนี่ดีไว้คุมโปงดีใช่ไหมดีผมก็ชอบเนี่ยพระที่ไม่สวยอะไรแต่เรามองในแง่มุมมันเป็นศิลปะก็ผมก็มันยังไงพระหลวงปู่นี่แปลกว่ะท่านบอกคุมโปงท่านชอบใช่ไหมท่านชอบเพราะส่วนมากพระท่านมันจะไม่ค่อยสวยไงที่ทางมาท่านบอกไม่สวยแต่ดีนาแกคือให้เราฝึก แต่เราไม่เป็นนะครับโกฝึกยังไงก็ฝึกไม่ได้หลับตาก็ไม่เห็นสรุปก็คือโกก็ไม่ค่อยจะได้แนวปฏิบัตินี่ยากโกก็จะมาแนววัตถุมงคลใช่ทีนี้ก็เลยการมาเป็นตำนานของการทำวัตถุมงคลเรื่อยมาหลังจากรุ่นนี้ทีนี้อย่างผมขออนุญาตเรียนถามโกเรื่องพระเนื้อผงบ้างนะครับอย่างพระพุทธเจ้าเหนือพรหมกับตระกูลเสียนพรหมโกก็แกะแม่พิมพ์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับก็เว้นไว้อันหนึ่งอันใหญ่เลยเสียนพรหมใหญ่เลยท่านบอกไอ้นี่ช่างที่เขามาทำหน้าบันโบสถ์ชื่อตาเฮงเหมือนกันชื่อตาเฮงแต่ไม่ใช่อาจารย์เฮงไม่ใช่อาจารย์เฮงไพวันเขาแกะให้ครับอันนั้นเป็นต้นแบบที่ท่านหวงมากอันใหญ่ที่แรกกันนะหวงจะไม่ให้กับใครง่ายๆนอกจากคนปฏิบัติแล้วก็พรมทั้งหมดก็เหมือนกันท่านจะไม่ได้ให้ใครครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของท่านไงท่านบัญญัติขึ้นมาแล้วไอ้เรื่องพระเหนือพรหมอันแรกกันนั้นของท่านเป็นเอกลักษณ์ของท่านนอกนั้นใครเอาพระอะไรมาก็แล้วแต่เอาปูมานั่นถึงก็กดพิมพ์แล้วก็เทออกมาที่เขาเรียกว่าบล็อกดินเหนียวดินน้ำมันนั่นแหละครับคือมีผ้าต้นแบบใดก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็กดให้เลยก็ทำให้เดี๋ยวนั้นทำให้แต่ว่าอาทิตย์หน้ามาเอานะอย่างเงี้ยต้องรอกระบวนรอเพราะมันจะแห้งปูนเนี่ยท่านทำพระสวยมีนะไม่สวยมีแต่สวยๆท่านเทเองลูกศิษย์เทก็มีผมท่านยังสอนเลยมึงไปทำบ้างสิวะทำมาชุดหนึ่งพอออกมามันเป็นฟองหมดแล้วไม่เป็นครับโกครับจะเป็นรูอากาศเราไล่อากาศไม่ได้ท่านไทยชำนาญแล้วตอนหลังมีพระสวยๆเยอะไหมเยอะครับสวยก็มีครับโกครับถอดมาเต็มเลยมีองค์แรกคือค่อยสวยครับเพราะว่าเหมือนพิมพ์มันยังสวยพิมพ์ยางมันคมชัดแล้วหลังลูกศิษย์มั่งอะไรมั่งถ้าเกิดชราแล้วก็ไม่ค่อยเอาเพราะฉะนั้นพระของหลวงปู่ดูที่เป็นเนื้อปูนผสมผงเนี่ยก็อาจจะแบ่งได้ว่าเป็นพิมพ์เอกลักษณ์กับพิมพ์ที่ถอดแต่โกนี่จะโดยมากโกจะถอดแกะพิมพ์เอกลักษณ์เกือบทั้งหมดใช่ไหมครับโกครับครับที่ท่านที่มอบหมายให้ก็คือจะมีตระกูลพระพุทธเจ้าเหนือพรหมก็อันแรกเลยก็คือพิมพ์กลางนั่นแหละพิมพ์กลางเสียนพรหมกลางแต่ปัจจุบันนะครับผมต้องเรียนโกอย่างว่าตอนนั้นที่โกแกะเนี่ยโกอาจจะแกะด้วยเจตนาที่จะทำให้สวยยังไงก็แล้วแต่ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นของที่เขาเรียกว่าโมเดิร์นมากเป็นรูปแบบพิมพ์ที่ยิ่งพิจารณายิ่งงดงามแล้วตอนนี้โด่งดังมากเลยนะครับเสียนพรหมกลางกลับเป็นอย่างนั้นนะครับโกครับแต่โกทำเป็นพิมพ์แรกเลยเหรอครับพิมพ์แรกก่อนพระพุทธเจ้าเหนือใช่อันนั้นก็พอได้คำสั่งมาโกแล้วนะ
ครับ บอกแกทำได้ท่านบอกแกทำได้ โอ้เหรอครับ แกทำได้แกเนี่ยอย่างเงี้ยแกย่อลงมาหน่อย อ๋อ แล้วผมก็แคะมา ย่อจากเสียนพรหมใหญ่ ใหญ่มาพอดีเราก็ชอบทรงสมเด็จเหมือนกันนะใกล้ๆเคียงแล้วก็ประมาณนั้น ก็แค่ทำได้ แต่ทำก่อนทำผมจุดธูปทุกครั้งเลย ครับโอ้ครับ เพราะผมไม่เป็นชอบแค่นั้นเองแต่ไม่เรียน ไม่ ไม่ ได้ อะไร ว่า มา เป็นช่างมาโดย คือพวกที่ไปด้วยกันยังงงผมทำได้ยังไงวะ แต่สวยมากครับ เขาว่างั้น ผมก็ยังไม่ดูยังไม่สวยนะมันจะสวย โอ้ปัจจุบันมันยิ่ง เหรอ เข้ากับยุคนี้ครับโก เหรอ เขาเรียกมันเป็นโมเดิร์นไปแล้วครับโกเป็นสไตล์ แปลก โมเดิร์นเลย ครับ คือแล้วมากลายเป็นว่าตอนนี้พอมาเลี่ยมอะไรเนี่ยมันเข้ากับแนวทางการแต่งตัวของคนยุคปัจจุบันไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เหมือนกันครับโกครับ ครับ ต้องขออนุญาตเรียนโกจุดนี้ว่าสุดยอดมาก ขอบคุณมากเลยนะ ๆก็แล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้โกก็ทำวัตถุมงคลอื่นๆเลยไหมเขาจะเป็นชุดหล่อปี 22 ก็ทำเหรียญก็ทำพวกผงก่อนนะผง ผงจะเยอะ ก็จะมาทำพิมพ์เล็กลงมาย่อลงมาบอกทำให้องค์เล็กลงมาหน่อยก็ทำแบบใกล้กับพิมพ์วัดปากน้ำก็คือพิมพ์เล็กลงมาหน่อย เป็นเสียงพรหมเล็ก เขียนผมเล็กนั่นแหละ ปัจจุบันก็หายาก แล้วก็มีสมัยนั้นก็มีตะเข่ง อ๋อครับ ตะเข่งเป็นหลานเป็นลูกหลานท่านก็ให้เลี่ยมอยู่ข้าง ครับ ๆท่านชอบมากแล้วว่าให้ผู้หญิงได้ อ๋อ ชุดแรกนี่ท่านจะ ว่ให้ผู้หญิง ห้อยได้ จะเลี่ยมเป็นพลาสติกข้างหลังจะเป็น ครับ พลาสติกสีเหลืองๆแล้วท่านจะเอามาจานนะแล้วมาแจก จานที่พลาสติกด้วย จะมีน้อยมากนั่นแหละ อ๋อ ท่านจะให้สำหรับผู้ไก่ชิดหมายความว่าไปนั่งหลับตาเลย อ๋อ คือจะให้เป็นของขวัญ ของขวัญกับคนที่ปฏิบัติ คือจูงใจให้คนไปฝึกสมาธิอย่าง ครับ นี้ ผ เล ม ย ครับ แต่ท่านไม่ได้สอนอะไรเองท่าน ท่านให้ บอกแนวทางไว้ท่าน ครับครับ แล้วก็อย่างชุดผมก็โชคดีว่า มีหลานท่านชื่อตะยวงนยวง อ๋อ ท่านให้เขาไปนั่งหลับตา อ๋อนายยวงก็เป็นคนสอนเหมือนกัน เป็นคนสอนนยวงนี่ท่านเก่งทำไมเคยคุยอะไร ที่ว่าผมได้เคยได้ยินประวัติเพราะว่าที่เกี่ยวกับเรื่องพระกังลานด้วยใช่ไหมครับที่ ใช่ เป็นคน ใช่ อ๋อ ใช่เนี่ย อย่างพระกังลานเนี่ยก็ปู่ศรีเป็นเจ้าพิธี ใช่สิ แต่ว่านายยวงใช่ไหมครับ ที่เป็นคนบอกว่าหลวงปู่ดูเอาวิมานมาครอบ คือหลวงตาศรีเนี่ยพอทำพระท่านเสร็จ ท่านทำเสร็จ ท่านละเอียด ท่านจะไปเช็คพระของท่าน เช็คทางในใช่ไหมครั เช็คเป็นเรื่องเช็ค ท่านมีความสงสัยว่ามันมีอะไรคุมพระท่านที่ท่านทำอยู่ อ๋อโอ้ แล้วก็เท่าที่ผมฟังมานะครับ โกครับ ก็หลวงปู่ท่านเล่าท่านสงสัยเมื่อก่อนนี้นายยวงนี่จะมาอยู่ที่กุฏิท่านประจำ ครับ เป็นหลานท่านนะก็สรุปแล้วก็เดินมาถาม ครับ บอกยวงแกเช็ค ถามหลูกปู่ทวดทีว่า อ๋อ ว่ามันมีอะไรคุมอยู่ อ๋อ ที่พระของฉันทำ ครับ หลวงปู่ก็เลยบอกหลวงพี่ ผมเองนะครับ อ๋อ นั้นท่านพูดเอง หลวงปู่ นะ ดู บอกผมอัญเชิญวิมานแก้วพุทธเจ้ามาครอบให้ครับ โอ้สาธุโอ้โหสุดยอดเลยครับโก อันนี้ก็เลย กลายเป็นเสกถึงสองท่านนะครับ ก็ท่านถึงท่านอยู่กุฏิท่านก็ไปให้ ที่ได้ผมเคยได้ยินมาว่าท่านหลวงปู่ดูท่านอธิษฐานเอาสายไฟเป็นต่างสายสิญจน์ นั่นแหละ โอ้ นั่นเล่ากันมา วันนี้เป็นตำนานที่ เออ ที่อมตะเลยนะครับ ใช่หลวงตาศรีก็เลยถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร อ๋อ เพราะหลวงตาศรีสมัยก่อนนั้นจะเป็นนับถือพรหมมากนะครับ ครับ พรหมท่านจะเคร่งเรื่องพรหม ครับ ท่านบอกปู่บอกท่านหลงทางแล้ว โอ้ ท่านว่างั้นนะครับ ก็เลย แต่ตอนหลังนี่ก็เปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยนเลย ทางพุ ท่า ท น ธ เปลี่ ศาย น สนา รู้ เต็มตัว แล้ว ก็ เพราะหลังจากกลางลานนั่นนะค พุท รั ธ บ แล้วแล้วก็หลังจากการลานั้นเขาเปลี่ยนแล้ว มันถึงท่านก็กลับมา เป็นประวัติที่แบบ เพราะท่าน ค่ามากครับโกครับ หลวงตาเนี่ยท่านบู๊ อ๋อ ชอบพวกเหนียว ครับ ท่านจะอยู่ตลอดชักยันตลอดว่างั้นเนี่ย ครับ ใครเข้าไปไม่ดีก็โดน ครับ เก่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ เราคุยเรื่องต่อ พระต่อ ได้ครับได้ครับว่าก็คือที่ว่าผมกลัวจะลืมเรื่องสำคัญอีกเรื่องไปก็คือเรื่องแหวนครับ มันมีที่มาที่ไปยังไงในการ แหวนเดิมทีก็มีเขาเรียกว่าถ้าเป็นสิทธิ์ก็สิทธิ์รุ่นพี่คือคุณสำเภา คุณสัมภาคมสัน นั่นแหละ
เขาทำกันมาแล้วก็แจกในหมู่คณะรุ่นใหญ่ อ๋อ เขาเรียกรุ่นใหญ่ รุ่นที่เข้าไว้ก่อน ไอ้พวกผมก็อยากได้ เพราะว่ามันอะไรก็อยากใช่ไหมว่ามัน ครับ มันดูมันเท่ดีว่าใส่แหวนแล้วจะเป็นพวกเดียวกันสำนักเดียวกัน อ๋อ ลักษณะนั้น ทีนี้ไปบอกพี่ก็บอกเฮ้ยมันทำยาก มันทำยากไอ้ห่าไม่ทำให้พวกเราเป็นเด็กๆกันเข้าไปอยากได้เหมือนกันเราชอบใช่ไหม ครับ บอกทำยากแล้วดำริให้เขาไม่ทำให้พวกเราแล้วก็ หาเรื่องทำกันเองดีกว่า ก็ดีเหมือน หา กัน เรื่องเดินดี อันนี้เป็นจุดเริ่มตำนานแหวน ตำนานแหวนนั่นนี่ตำนานแหวนแล้วหาเรื่ แต่ อง จริงๆก็มีอีกรุ่นหนึ่งเสกมาก่อนแล้ว แต่ว่าไม่แพร่หลายเรื่องแบบ มัน พิ เป็ ม น พ์ ป ใช่ อก ไหม มีดไหมครับโกอย่างนั้น ปอกมีด เป็นปอกมีดครับ ปอกมีด อ๋อที่แรกเป็นปอกมีดไม่ใช่ ครับเป็นปอกมีด ปอกมีด อ๋อเข้าใจแล้วครับ ปอกมีดอย่างเงี้ยเกลี้ยงๆแหวนเกลี้ยง แต่ทีนี้พอกลายมาเป็นแหวนที่เป็นหน้าพระพุทธเนี่ย ๆหน้าพระพุทธ โท ก็ มา ไปถามหลวงปู่ทำแหวนอยากได้เป็นแหวนรุ่นนะท่านบอกก็บอกดีเหมือนกันไว้ยท่านก็ว่างั้นเอางี้หลวงปู่ออกแบบให้หน่อยครับนี่หลวงปู่ท่านเป็นผู้ออกแบบให้หน่อย ทำเหรอครับ ท่านบอกแกเอาพระไว้ตรงกลางนะแล้วโมคคัลลาสารีบุตรไว้ซ้ายขวา ครับ ไว้ข้าง อ๋อ แล้วก็องค์พระนี่แกก็ล้อมด้วยอย่างเงี้ยไอ้อะไรยัน นมาพัทธะ นมา นมาพระ สี่ สี่ ท่าสี่ที่เป็นนั่นแหละ เป็นนมาพัท ครั ธะ บ แล้วก็ไปให้ช่างแกะ ก็ไปหาช่างก็ไม่รู้เป็นที่ไหน ก็ปรเมศอีกนี่แหละ อ๋อเฮียปรเมศ เนี่ยแหละเขานี่แหละเขาพอดีเขาก็รู้จักกับไอ้พวกขายอุปกรณ์การหล่อ ครับครูครับ การทำจิวเวลรี่นี่เพื่อนเขาก็เมื่อก่อนมันอยู่เยาวราชด้วยกันอยู่ไอ้เยาวราชด้วยกันเขาก็รู้จักก็บอกไปถามไอ้นี่ดีกว่ามันชื่อไอ้ร้านขายอุปกรณ์นี่ชื่อร้านเต็กไทย เต็กไทย มันนี่ก่อนแล้วตอนนี้มันอยู่ที่บ้านหมอ ครับครูครับ สรุปแล้วก็ได้ช่างเขาก็แนะนำไปที่ลาดปลารบเนี่ยแหละ ที่ประตูน้ำเนี่ยเขาชื่อโกแดง โกแดงอะครับ โกแดง เป็นช่างแกะ ช่างแกะมือหนึ่งของเมืองไทย ครับ เพราะว่าก่อนนี้เขาอยู่กับบริษัทฝรั่ง ครับครูครับ พวกแกะแหวนฝรั่งแหวนทหารอะไรพวกนี้ อ๋อ เมื่อก่อนเขาจะทำเป็นแหวนเคฝรั่งนะแล้วเขาก็เป็นช่างในนั้น ตอนหลังก็ออกมาทำธุรกิจตัวเอง ครับครูครับ เขาแกะได้สวยมาก โอ้แต่สวยคลาสสิ ค ก ม จริง คม ๆก็เริ่มต้นที่ปี 2519 ครับ แต่แบบเนี่ยหลวงปู่เป็นผู้ออกนะไม่ใช่ พวกผมออก ครับ ท่านบอกเลย โอ้สุดยอด แล้วเขียนเลขหนึ่งกับดอเด็กไว้ อ่า เป็น ความหมาย เป็น ข สั อง ญ หนึ่ง ลักษณ์ ดอคืออะไรครับครูครับ หนึ่งก็คงจะเป็นผู้เจ้านะ อ๋อ ดอเด็กก็ เรียกว่าพุทธภูมิ พุทธ แบบว่าเหมือนกับท่านคาดหวังในพุทธภูมิอะไรอย่างนี้จะ ไอ้นี้ผมไม่รู้ อ่า แต่นั่น ครับครูครับ ท่านลงไว้งั้นแบบ ก็เป็นหนึ่งดอเด็กก็คือ ดอเด็กก็คือตัวท่านนั่นแหละ ครับผม เป็นสัญลักษณ์แล้ว ก็เป็นสัญลักษณ์มาตลอดทำมาได้สวย ทีแรกก็ที่ทำนี่ก็ทำใช้ในหมู่พวกเรา ครับ หมู่ศิษย์เนี่ยก็แต่เมื่อก่อนนี้100 วงนี่ไม่มีปัญญาทำก็ต้องไปหาผู้ร่วมหุ้นเพื่อนผมอะ ครับ หลายคนก็มาคนละวงหนึ่ง2 วง 5 วง 10 วงก็น้อยมากที่จะมีคนมี1,000นะครับ ครูครับ เดี๋ยวผมก็ ตอนนั้น1,000 บาทนะครับ วงหนึ่งก็100 บาท อ๋อ แต่ 100 บาท 100 บาท แต่10 วง1,000 ต้นทุนน่ะ90 บาท โอ้กำไรแค่ ได้10 บาท เพราะเมื่อก่อนเนี่ยที่วัดเนี่ยออกเหรียญอันละ10 บาท อ๋อ ที่ แต่ ออกให้เราเช่า 100 บูชาเนี่ย10 บาทแล้วก็น่าจะพอแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไร ครับ ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว อะไร ก็มาใช้กันแล้วกันว่า ครับ อันนี้ก็บำรุงวัด10 บาทเหมือนกันใช่ไหม ครับครูครับ แล้ว นั่นแห ก็ ละเป็นที่ ก็เลย มาที่ มี ไป เป็นแหวนที่เรียกว่า พอทำออกมาแล้ว ครับครูครับ ทีนี้ข้างๆวัดลูกศิษย์ท่านเยอะเนี่ยว่าอยากได้บ้าง มันสวยใช่ไหม สวย อยากได้มั่งก็เลย อยากได้มั่งก็บอกแกไปทำให้เขาหน่อยดีไหมแต่ทำเป็นโลหะผสมมันนะคือเนื้อชนวนเรามี ครับ มันก็ถูกตังค์ ครับครูครับ ต้นทุนมันก็แค่8 บาทใช่ไหม8 บาทเรื่มโลหะก็10 บาท แล้วก็เอามาออก50 บาท 19ก็มีโลหะผสมใช่ไหม ก็มีเป็นทำมาเป็นรองพิมพ์เนี่ย ลองพิมพ์ ลองพิมพ์ น้อยๆ ช่อเดียว ช่อเดียวนะครับ25ประมาณ ประมาณนั้น 25น้อยมากครับ น้อยก็มันไม่ได้อะไรกันใช่ไหมเขาก็ต้องลองก่อน ครับ แล้วก็
และเศษส่วนที่เหลือเนี่ยเพราะโรงงานนี่เวลาทำแล้ว มันจะมีเหลือ มันเหลืออยู่ประมาณ7-80 วงเงี้ย ครับ ตอนหลังเราไปทำปี22เนี่ย ครับ 22ก็ไอชุดนี้หมดไปแล้วนะครับ คนลูกศิษย์ขอร้องท่านก็บอกแกไปทำให้เขาหน่อยไหมพวกนี้เขาอยากได้กัน ก็เป็นปีอื่น ก็ปี22ก็เปลี่ยนปี แต่ในระหว่างที่เราไปติดต่องานเนี่ย ครับ เขาบอกเฮ้ยมึงเอาไปสิว่าที่ยังเหลืออยู่เนี่ย อ๋อ คือเขาทำเนี่ยก็ต้องทำเผื่อเสียเกินไหม ครับโก นี่ทางเขาก็ดีนะก็บอกเอาไปราคาทุนไหมคิดเฉพาะค่าโลหะมา ครับโก ก็เลยก็เอามาให้ท่านก็เลยประมาณ7-80 วงนะ อ๋อ ก็เอามา แต่ทีนี้เอามาเนี่ยเอามาวัดแล้วออก200 บาท อ๋อเพิ่มไปอีก100ออก200 บาท ครับโกครับ ทุนตอนนั้นเขาจะเอาแค่60 บาทหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะเขาบอกเอาไปไม่ได้คิดค่าอะไร ครับ เขาคิดเฉพาะค่าโลหะมานิดเดียวนั้น ครับ ค่าเงิน ก็เลยได้ ได้อันนั้นมาเป็นทำทุน แล้วก็ ได้เงินก้อนนั้น อ๋อก็เลยทำ22ต่อได้ ได้เงินก้อนนั้นมาทำทุน โอ้ ก็ก่อมาเรื่อย ครับโกค ๆ รับ ท่านก็เก็บไปทำทุนอย่างเงี้ย อย่างไปหาหลวงตาอย่างเงี้ย ครับ แกก็ให้ทำทุนก็ทำทุนไว้ ครับโกครับ ทีนี้เป็นเนื้อโลหะส่วนมากท่านจะไม่แจก ก็ต้องเฮ้ยเขามีต้นทุน อ๋อ แกก็เอาเงินบำรุงวัดกันมั่ง บำรุงวัด ครับ แต่ถ้าเป็นพระผงหรืออะไรพระที่ท่านสร้างเองเนี่ยท่านจะให้ แจกให้เปล่าๆไม่คิดตังค์อะไร จะเอาให้เท่าไหร่ก็ได้ เพราะผงนี่ถือเป็นทุนท่าน ทุนลูกศิษย์มาถ ทุน วาย ลูกศิษย์ถวายปูนเป็นลูกไปเงี้ยอย่างตาช่องเนี่ย ครับ เขามาทีเขาแบกปูนมาลูกให้ท เอา ำถวายท่านก็ทำไป ครับตะกรุดโกช่องก็เอา ก็ไปซื้อไอ้ที่ตลาดน้อยทองแดง ครับ แผ่นทองแดงนอก ซื้อไว้เป็นแผ่นใหญ่ๆ แล้วมันตัดกันที่วัด ท่านก็จานให้ ท่านก็ลงให้ท่านทำให้ ครับ ไอ้พวกผม พวกนั้นจะเป็นไตจาน ไอ้นี่ผมไม่รู้ มั่ มัน ใจ ลึก ครับ เพราะผมไม่ได้ทำเองไม่รู้เรื่องหรอก ครับ แล้วเราก็ไม่เป็น ครับ ก็ทำกันที่วัดนั่นแหละ ครับโก หลวงปู่มั่งลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดก็ ก็ม้วนกัน ม้วนกันเราไม่เป็นเลยนะไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ ก็ซื้อมาแล้วก็แล้วกันแล้วก็ไปถวายเสร็จแล้วก็ เข้าไป เรื่องไม่ใช่เรื่องเราแล้ว หมดเรื่อง ครับ เราไม่เป็นท่านก็ไม่ใช้เรา ครับ อันไหนไม่ใช้เราก็ไม่เป็นใช่ไหมแล้วก็ต่อเนื่องมา ครับ มันก็มาอันเนี้ยที่เป็นพรมเป็นเรื่องเป็นราวอะ ครับ ผมผงอ่ะ อ๋อครับ ทีนี้ท่านเอาตัวมาให้แหละตัวเป็นตัวพรมมาแหละ ครับ ท่านก็บอก แกนี่เอาอันนี้ไปเนี่ยไปแกะแต่แกเอาพระไว้ข้างบนนะคือเอาพรมเหรียญพรม เอาเหรียญพรมต้ ที่ นแบบเป็ ท่าน นของใครครับผม หลวงปู่ศรีเราเนี่ย หลวงปู่ศรี ที่เป็นรูปไข่นั่นแหละ ครับครับอ๋อปี2512 ไม่นั่นแหละประมาณนั้นแหละท่านก็เอาบอกนี่แกเอาไปเนี่ย แล้วแกไปเอาพระไว้ข้างบนนะครับไว้อยู่บนหัวท่าน โอ้ นี่แหละเป็นที่มาว่าผมผงพิมพ์ใหญ่นี่ โหสุดยอด แล้วก็บอกแกทำได้แกไปทำได้ โอ้ แกทำได้ ผมว่าแสดงว่าหลวงปู่เห็นอะไรบางอย่าง ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ แต่ทุกครั้งเนี่ยผมก็ต้องเมื่อก่อนทำงานกรุงเทพกลับมาบ้านแกว่างเสาร์อาทิตย์ก็มานอนนั่งนอนแค่อยู่เนี่ยแกทำได้ เอาวะทำได้ด้วยแล้วก็ต้องจุดธูปนะเราไม่เป็นนะ โอ้ ก็ สุดยอดเลย ก็ออกมาได้อย่างนั้นแหละ โอ้โหคือ เดิม ตรงนี้กลายเป็นสุดยอดนิยมเลย เดิมก็ไม่มีขอบเป็น ทำเป็น ล้น ไม่มีขอบ ๆไม่มีขอบ มันล้นๆมันเป็นแท่ง แล้วก็มาถึงก็ตะเข่งเขาก็มาเขาดูมันเลียวไปเขามาเสริมข้าง เป็นพิมพ์เสริมปีกข้างๆ มีขอบกว้างขึ้น กว้างแต่ไม่มีขอบมันแต่ ครับ มันกว้างขึ้น ครับ พออีกทีก็ว่ามันไม่ค่อยสวยก็ปรับกันเลย ขยายขอบ ขยายขอบ ทีนี้เขาเอามาให้เป็นภาระผม อ๋อ ก็ผมก็เอาแล้วทีนี้ผมก็หาไอ้พลาสติกกันนะครับ เอาแล้วมาแล้วก็เสริมให้เป็นขอบขึ้นมาขอบสี่เหลี่ยมตั้งๆขึ้นมานั่นแหละบวยแล้ว อ๋อ เป็นขอบสี่เหลี่ยมก็ถ้าถอดพิมพ์ใหม่ๆ สวยมากเลย ครับโกครับ ตั้งเดย์แล้วขายแพงไงก็ว่า ยุคต้นๆก็ยิ่งคมชัดอย่าง เออ ใช่ไหม แพงไหมล่ะ อ๋อแพงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแพง แพงครับโก เพราะผมไม่มีเลย อ๋อโกไม่มีแล้วเหรอครับแต่โกยังมีองค์จานหลังอยู่ครับ อ๋อองค์นั้นใช่ท่านให้องค์จานหลังเล่นท่านให้เลยให้บอกให้รางวัลให้องค์เดียวนะท่านเขียนให้ น้อยใช่ไหมครับโกจานพวกจาน มีไม่กี่องค์หรอกเท่าที่เพราะท่านเขียนสดให้ผมเนี่ย ครับโก เงิน ครับ จานสดๆเอาเนี่ยเขาให้แก เลยเป็นรางวัล กล้วยองค์หนึงครับ ไม่รู้เราก็ไม่รู้ตัวเองได้ กล้วยองค์หนึง แล้วโกเอ๋งเนี่ยครับก็เป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง
ได้เข้ามาก็ร่วมกันนะตอนหลังก็ร่วมกัน แกก็มีฝีมือทางการแต่งแหวนอะไร แต่งแหวนแต่งอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนโรงงานมันแต่งมันจะบาง ครับโกครับ นี่แกเสียดายพวกเนื้อเงินอะไรแกก็แต่ง เอง ก็มันจะหนาขึ้น ครับ ถ้าโรงงานแต่งไถออกบทบาง เพราะว่า แกเสียดาย ช่างมันคนละแบบมันแนวคิดมันคนละแบบ มันแต่งให้เรียบแล้วขัดให้เงา มันก็ไม่สวยแล้ว ครับโกครับ นี่ก็เขาก็แต่งตอนหลังเป็นภาระเขาหมดอ่ะเขาแต่ง โกเองก็เอาไป ไปแต่งไปล้างเองมาก็เป็นช่อมาแล้วก็มันแต่เขาตัดมาแล้วก็มานั่งแต่งให้ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ผมอยากที่จะถ่ายทอดออกไปนะก็คือหลังจากที่โกได้ทำพระรุ่นสำคัญอย่างเช่นแหวนกับพรหมแล้วเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจจากหลวงปู่ให้ทำพระอีกหลายรุ่นเลยใช่ไหมครับ ก็ครับ อย่างข้างบัวปี 20โกทำด้วยไหมครับ ทำอันนั้น อันนั้นโกก็แกะแม่พิมพ์ด้วยหรือเปล่าครั อันนั้นไม่อันนั้นลงไปลงพิมพ์เลยลง ให้เขาเป็น ลง คนออกแบบ แบบ หลวงปู่ทวดนะ แบบเนี่ยท่านวางไว้ โอ้หลวงปู่ดูเป็นคนกำหนดนะ กำหนดว่า ให้หลวงปู่ทวดนั่งอย่างนี้นะแล้วก็มีดอกบัว มีดอกบัว เออ โอ้สุดยอดนะครับ ท่านนั่นนะ แต่โกไม่ได้เป็น ท่าน คน กำกับ แกะใช่ไหม ไม่ได้เป็นคนแกะอันนี้ลงพิมพ์แล้วเพราะแกะเหล็กเราแกะไม่ได้ อ๋อ นี่มันแกะเหล็ก แล้วพวกเหรียญเศรษฐีล่ะครับโกครับ เศรษฐีนี่ก็ไปถามท่านอีกอะยันหรืออะไรเงี้ยนั่นก็มาวางไว้เงี้ย ก็เป็นกระบวนการเดียวกันก็คือหลวงปู่ท่านวาง จะกำกับตัวหนังสือตัวอักขระให้หมด ให้ช่างในกรุงเทพออกแบบใช่ไหมครับ ก็ออกแบบกันเองเนี่ยแหละ อ๋อ พวกเราออกแบบกันเองแล้วบอกปู่อย่างนี้นะท่านก็ครับ เพราะว่าเราจะเป็นกำกับไอ้ตัวหนังสืออะไรเงี้ย ตัวอักขระเลขยันต์ ก็ต้องขอท่าน เป็นคนกำหนดใช่ไหมครับ ใช่ โอ้ แต่ไอ้ด้านหน้าเราเขียนชื่อท่านหรืออะไรเงี้ยเราก็คิดว่าน่าจะต้องมีสียาหน่อย ครับ มันสุดยอดแล้วสียา ใช่ครับโกครับ มันเป็นศักดิ์เป็นสีของเมืองยา ครับโกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากผมประทับใจหลวงปู่นะครับหลาย ๆ เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ ท่านไม่ให้ทิ้งพระที่หล่อมาไม่ดีหรือปั๊มมาไม่ดียกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าหัวแหวนตัดหรือพระพุทธตัดหรือเศรษฐีหมดห่วงอย่างเงี้ยครับโกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าหลวงปู่ท่านไม่ให้ทิ้งพระเลยใช่ไหม ใช่ท่านบอกทำแล้วอย่าทำลาย อ๋อ ว่า คือหล่อมาไม่ดีห้ามทิ้ง ไม่ทิ้ง คือเราก็ดูแล้วก็ผมก็มาดูแล้ว ไอ้ที่เสียนพรมนะครับ องค์พระท่านยังดีอยู่ ยังดีถ้าอันไหนไม่ดีเราก็ไปหลอมทิ้ง หลอมทิ้งได้ครับ แต่ว่าถ้าดีอยู่เราก็ตัดเฉพาะองค์พระมา มันก็กลายเป็นของแปลกไปอีก ของแปลก สมัยนี้แทบหาไม่ได้เลย ผมก็ยังสงสัยทำไมเขาอะไรกันหนักนะ เหมือนหลวงปู่ท่านเล็งเห็นนะครับว่าไม่ให้ทิ้ง ไม่ให้ทิ้งแล้วก็มาตัด เฉพาะองค์พระ องค์พระเอาไว้เพราะข้างล่างมันจะพอเทไปเนี่ยหัวมันจะติด ครับ เนี่ยมันความไอโลหะมันจะวิ่งหาที่ต่ำใช่ไหมที่ปลาย ใช่ครับมันจะลงข้างล่างก่อนครับ ครับ ไอ้ข้างละไอ้ตรงช่อหรือใกล้ๆช่อมันฝ่อมันเสีย อ๋อก็เป็นจำนวนเยอะไหมครับที่โกตัด ผมว่าเป็นหลักร้อยแค่ หลั นั้ ก น น้อยไม่เยอะ ไม่เยอะ เนื้อเงินก็มีเพียง 27ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นนั้นหัวแหวนนะฮะ โอแหวน หัวแหวนเนี่ย อันนั้นมันก็แปลกว่า มันหลอมมันแล้วมันแตก ครับโกครับ มันแตกแต่เองนี่อันนี้ก็เองเขาทำแหละแต่เขาเป็นคนแต่งนะก็มันแตกเอาหัวไว้ดีกว่า เพราะส่วนอื่นมันไม่สมบูรณ์ก็เอาไปหลอม หลวงปู่จานใช่ไหมครับ จาน โอ้สุดยอด เก็บหลวงปู่จาน มีน้อยมากเลย อืม จำไม่ได้มีเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมได้มาก็แบ่งปันกันไปหมดแล้ว ปันกันไปหมด อย่างเศรษฐีหมดห่วงก็เป็นกรณีนี้ด้วยหรือเปล่าครับ ใช่ ผมก็เสียดายไงผมก็เสีย มัน ดาย ปั๊มมาหูไม่ มันแหว่งมันอะไรไม่เต็มมันตัดไปแล้วมันเหลือครึ่งหูอย่างเงี้ยแล้วก็ เอาไปก็ไม่ได้ ก็ต้องเอามาแล้วก็แต่งให้หมดนะแล้ว เจี ก็ ยหมด ทางวัดก็ออกไม่ได้ อันนี้เราก็ขอพิเศษ วัดออก ไม่มี บูชาด้เพราะ ไม่ น มีออก สบูรณ์ ไม่สวย อันนี้ก็ส่วนเนี้ย ผมก็จะช่องก็ขอไว้ ครับ เป่าท่านก็เป่าให้แล้วก็เอาไป เป่าคนละวาระกับ คนละวาระ ก็ประมาณ2532มั้ง ก็ปีนั้นนั่นแหละ ครับ คือมันเอาพวกนี้เราไม่ได้เอาเข้าไปให้ท่านในกุฏิอะไรพูดง่ายๆ แต่ว่าอันนั้นพรรษาเนี่ย อ๋อ ใช่ไหมไอ้เนี่ยมันข้างนอกแต่ท่านเต็มใจอ่ะท่านก็ไม่ได้อะไรเลย ครับผม เพราะว่าเอาไปขายก็ขายไม่ได้ไปจำหน่ายก็ไม่ได้ ครับ อันนี้เราส่วนนี้เรา
เป็น ท ส่วน ำ ตัว กลายเป็นของดีไปอีก เพราะว่ามันไม่มีห่วง เพราะ ไง ตอนนี้โอ้โหเป็นที่ตามหามัน เออ ชื่อดีอะครับ เออ หมดห่วง ไม่รู้ใครตั้งให้บอกหมดห่วง เหมือนพวกพรหมอืม พรหมหล่อก็มีหมดห่วงเหมือนกัน ใช่ อัน บา นั้ ง นคือ บางอ คื ง อ ค์ก็ ไม่ ตัด ไม่มีห่วงมาตั้งแต่แรกเพราะอะไรอะครับโกครับ ไอเนี่ยที่ไม่มีห่วงนะเดิมทีจะทำเป็นสองหน้าไง อ๋อ เหรียญสองหน้า ครับ บางองค์จะปาดเห็นมันจะไม่มีเป็นรอยแต่งใช่ไหมมันจะเป็นรอยปาดในพิมพ์ มา ปา จาก ดแว็กเลย ไม่ใช่มาแทงออก ปาดแว็กเลย ปาดแวดเลย เพราะต้องการจะเอามาสองอันมาประกบ ครับ แต่ทีเนี้ยไอการสั่งงานไปเนี่ย ช่างเขาไม่เข้าใจเขาทำมันหนาบึกเลย มันหนาไปแล้วมันหนักใช่ไหม อ๋อ ทีนี้ก็เอามาแล้วก็พวกเราก็กรองแล้วไม่ไหวเว้ยใครจะไปห้อยไว้อย่างนี้เราก็ไม่คิดว่า ก็เลยทำมาเป็นพรหมหมดห่วงแทน ส่วนหนึ่ง แว็กมันเหลือแว็กเหลือก็เลยฉีดออกมาเป็น ส่วนหนึ่งจะเป็นทองเหลืองมากกว่า เนื้อทองเหลืองซะเยอะ จะเป็นทองเหลืองทั้งนั้นแหละ มันเป็นปลายแล้วทองเหลืองนี่ปลายแล้ว สองหน้าก็เลยไปทำอีกวาระหนึ่ง วาระนี้แหละที่ก็จะทำเนี่ย แต่ว่า พอไอ้นั่นเรา มันทำมาพร้อมๆกันแหละแต่ว่า มันทำยังไม่ครบไงก็บอก เอาแค่นั่นแหละช่อนึงนั่นแหละอย่างละช่อ 40 หนักไม่ไหวไม่เราว่างั้น ครับ แต่กลายเป็นของแพงไปอีกนะ มีน้อย มันมีน้อย เราเดิมทำให้มันบางนี่มันทำ2 อันแปะเลย ครับโกครับ มันก็หนาบึกเลยเอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ เจ๋ง อยู่ใน นี่อยู่ในกุฏิท่าน จนท่านมรณภาพแล้วถึงจะเอาออกมา ตอนนั้นไม่มีใครได้หรอก อ๋อ ไม่มีใครได้ ที่ทำมาให้ไม่มีใครได้นะครับ โกครับ นั่นแหละท่านเสียแล้วถึงจะเอามามัน ก็ร อ วม อก รวมผมมานับดูแล้ววัตถุมงคลที่โกดำเนินการจัดสร้างเนี่ยโหเยอะมากแล้วเป็นออกในนามวัดทั้งนั้น น้ำวัดที่ไม่ใช่น้ำผมแล้วก็ท่านบอกว่าพวกแกก็รับเป็นไอ้นั่นไปเป็น เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพไป เพราะว่าก็เงินก็ก่อมา เงินก่อมาจากอันนั้นแหละ จากแหวน จากแหวนอันแรก ครับ ก็ปู่ท่านบอกเอ้ยไม่มีตังค์หรอกข้าเป็นพระจะมีตังค์อะไร ครับโกครับ มันไม่ได้ ท่านทุกครั้งที่ไปท่านบอก ถ้าท่านพูดถึงเรื่องเงินท่านบอกเฮ้ยข้ามีมาศกเดียว เท่ากับเงิน1 บาทท่านบอก โอ้ ท่านถือเข่งครัดข้อนี้ มีมาศกเดียว ท่าน คือไม่ถือสินทรัพย์เลย ไม่เอา ก็สมบัติท่านก็บอกจะไปไหนเลย ครับเพราะท่าน ก็ มรณภาพท่านก็ยกให้ ก่อนท่านก็ทำพินัยกรรมให้ลูกหลานไปลูกหลานจะเอาไม่เอาก็เรื่องของท่าน ก็ท่านก็รู้แล้ววาระคือยังไงก็โลกก็ไม่ตีเตียนนะพูดจริงๆนะครับ โกครับ วัดก็ไม่รู้จะประคองไงต้อง40 ไร่ทีนั้น ครับโกครับ อยู่หลังโรงเรียนเนี่ยท่านก็ไม่เอา แล้วหลัง สมบัติ เป็นของลูกหลานไปฮะที่ถ้ามีที่ส่วนตัวครับ ครับโกครับ ไม่ได้ อ๋อ มรดกท่านมี ครับ แล้วก็หลวงโกก็อยู่ใกล้ชิดหลวงปู่จนถึงวาระสุดท้ายที่ท่าน วันสุดท้ายนะเป็นวันที่เราก็ไม่รู้นะวันนั้นอยู่ไม่ได้ ผมอยู่ไม่ได้ เขาจะเอาแหวนเข้าไปให้ท่าน ครับโกครับ ล็อตสุดท้ายที่ท่านบอกทิ้งทวนน่ะ ปี ครับ 32เนี่ย อ๋อครับ ท่านสั่งให้ทำ10,000 วง ครับโกครับ ทีนี้ 5,000 วงเข้าไปเรียบร้อยแล้วจำหน่ายหมดไปแล้วด้วย อ๋อ ปุ๊บเดียวก็หมดแล้ว ครับโก อีก 5,000 วงเนี่ย ผมบอกมันเสร็จแล้วแหละ แต่อาทิตย์หน้าเนี่ย แต่เองจะเอามาให้ เพราะว่าไปแต่งที่บ้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมอยู่ไม่ได้ ผมก็ต้องเข้าไปหาท่านมันร้อนไม่รู้เป็นอะไรร้อนโอ้โหร้อนลุ่ม เข้าไปก็พาลูกชายก็ไปด้วย ครับโกครับ ลูกชายโกเองนั่นนะครับ คือเป็นเภสัช เนี่ย ครับโกครับ แล้วก็อีกคนนึงก็ตะขาวจักรยานน่ะ ครับ ที่โด่งดัง เรื่องว่าไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรอะนะ อ่ะ เขาให้มึงเข้าไปไว้วันนี้ มีของออก ผมก็ต้องหลอกเข้าไป2 คนนี้หลอกเข้าไปเขาก็ไปกับผม ไปถึงก็นั่งคุยธรรมดาแล้วก็บอกรายงานปู่บอกปู่ครับ อีก5,000 วงอะอาทิตย์หน้าเข้ามาแล้วครับ โอ้โห ท่านก็บอกเฮ้ยเสกถึงโรงงานแล้ว โอ้เอาข้อมูลนี้ ท่านบอกเนี่ยก็เภสัชยังอยู่แต่ตาขาวตายไปแล้ว ครับโกครับ โอ้ท่านบอกโกเลย เออ ว่าเสกถึงโรงงาน เสกไปถึงโรงงานแล้ว ครับ โอ้แต่ในทางคนที่รับรู้กันทั่วไปเนี่ยออกมาจากโรงงานไม่ทันท่านใช่ไหมครับ คือของอยู่ที่บ้านเราเนี่ยอยู่ที่ยาแล้ว แต่ยังปรุงไม่เสร็จ อ๋อ แต่ไม่เสร็จ ยังแต่งพิมพ์ไม่เสร็จยังแต่ง แต่ว่า
ท่านบอกว่าเป่าถึงโรงงานไปแล้ว โอ้ ของท่านอยู่ สุดยอด ที่ไหนท่านก็เป่าไปไงท่านก็บอก ครับ ท่านก็บอกแหละเป่าวันนี้ก็เทือนไปถึงวันต้นที่ฉันทำอยู่ พระทุกองค์ ย้อนอดีตไปเลย ย้อนได้ท่านย้อนไป พระทุกองค์กันถึงมีฤทธิ์เท่ากัน ท่านบอก ครับโก เป่าวันนี้ข้านึกถึงพระที่ข้าทำมาทั้งหมด โอ้สาธุครับโก ท่านจะพูดอย่างนั้นตลอด แล้วตะขาวเป็นคนถามอีกหลวงปู่แล้วหลวงปู่จะเสกแล้วครับบอกไอ้นี่มันให้ข้าเสกให้มันหมดแล้วไอ้ก็ชี้มา ที่มาที่โกนะ บอกข้าเสกหมดแล้วมันบอกท่านว่างั้นนะนี่ผมเล่าไปใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อแล้วไป แต่ว่าคนยืนยันยังเหลืออีกคนหนึ่งคือ พี่เภสัช พี่เภสัช เป็น ผ ลูก ม ของ เนี่ย โกเอง ลูกเอง ก็ผมพาไปเลยกัน ครับ ร้อนลุ่มเลยเพราะ โอ้เพราะตอนนั้นยังเหลือที่อีก5 แล้วก็ท่านพูดจนถึงวินาทีสุดท้าย ท่านบอกเฮ้ยทำเขาไว้นะ ท่านให้หลับตาเขาไว้ ให้ทำจิตเราตลอดไม่ใช่หลับตาแล้วถ้าพูดไอ้ความหมายของผมก็ท่านให้ทำไว้ตลอด ครับ ท่านว่านั่งยืนนอนทำได้หมด ครับโกครั เขาบอกเอาไว้นะตอนนี้เอาไปจนแกตาย ครับ ต้องทำไว้ โอ้นี่เป็นคำสอนในวาระสุดท้าย สุดท้ายสอนผมถึงเวลาสุดท้าย ครับโกครับ ท่านเป็นห่วงพวกเรา ครับ แล้วนี่ก็บอกต่อๆกันไปว่า ไอ้เนี่ย ข้างนอกท่านไม่ให้ยึดมากท่านให้ยึดข้างใน อ๋อ ท่านให้ทำจิตให้เราสบาย คือสรุปว่าวัตถุมงคลทุกอย่างเนี่ยก็เป็นเพียงเครื่องทำให้ดึงเราเข้าหา ใช่ ศาสนานะครั นั่นท่านจะดึงให้ เข้าไปหลับตาทีไรท่านก็คือเข้าไปท่านจะไล่เข้ากุฏิท่านแหละเข้าไปพอออกมาท่านก็จะให้รางวัล ครับ ท่านจะเตรียมให้ทุกครั้งที่ออกมาเอารางวัลทีนี้เอาพระเนี่ยล่อเราเข้าไปนั่ง เพราะพวกเราชอบพระ เกิดเมืองไทยนี่ทุกคนเกิดมาแล้วมันชอบพระหมดทุกคน ถ้าเป็นผู้ชายไทยนะแต่เวลานี้ ใช่ทั่ว หญิงไทยก็ชอบแล้ว หญิงไทยก็ชอบ มีกล้องดูกันหมดแล้ว ใช่ ก็แปลกแล้วก็มันยังไง โกครับมีวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากทราบ ค ป รับ ระวัติข้อมูลนะครับ ก็จะมีพรหมโลหะกับพวกเหรียญฉีดปี 2522 กับแล้วรูปหล่อรูปเหมือนด้วยครับ มีประวัติความเป็นมายังไงครับโกครับ รูปหล่อเดิมก็ต้องทำน่าจะทำปีนี้แหละทำเยอะที่สุด 2522 นะครั รูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ ก็ได้รูปแบบมาจากช่างหูหนวกที่อยู่ เขาทำเป็น 5 นิ้ว5 นิ้วมา สี่เหลี่ยม ผมก็ไม่เป็นท่านจะเอาเราทำไงวะแล้วก็เอานั่นเป็นรูปแบบ ที่ว่าฐานฝัง ฐานสี่เหลี่ยม ฐาน เมื่อก่ สี่ อน เหลี่ยมครับมันจะมีรูปหล่อรุ่นแรกของผู้ดูที่เป็นฐานสี่เหลี่ยม นั่นแหละ เอามาเป็น แต่ท่านให้ทำเป็นรูปหลวงปู่ทวดก่อน อ๋อ ไม่ได้ทำรูปท่านแล้ว ครับ ทีนี้เราก็นึกภาพหน้าหลวงปู่ทวดไม่ออกหรอก ครับ เราจะไปนึกออกไงหลวงปู่ทวดเราไม่เคยเห็น ครับ ใช่ไหมหลวงพี่ทบนั่นแหละ ท่านบอกก็เอาหน้าหลวงปู่เนี่ยแล้วข้างล่างก็เขียนหลวงปู่ทวดไว้สิ อ๋อหลวงอาทบเป็นต้น หลวงพี่ทบ ค อ่ะ วามคิดนะค ท่า รับ นก็บอกเอาอยากได้เว้ยรุ่นแรก ก็เลยกลายมาเป็นรูปหล่อรุ่นแรกก็ต้อง รุ่นแรกคือหลวงปู่ทวด ฐานเป็นหลวงปู่ทวด ฐานสี่เหลี่ยม แล้วก็เขียนข้างหน้าหลวงปู่ทวด ครับ แล้วก็พอเสร็จ ปีเดียวกันนั้นก็ ปีเดียวกันเสร็จเรียบร้อยทำในจบไปแล้ว ครับ ก็บอก ก็ทำหลวงปู่หลวงปู่อ่ะก็ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ลบ ทำฐานใหม่ ลบฐานนั้นไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นฐานมนต์นะนั่นแหละ แล้วก็เขียนชื่อท่านไว้ อ๋อ ก็เป็นหลวงปู่ดู หลวงปู่ดู เป็นรูปหล่อหลวงปู่ดู ทีนี้พวกเหรียญพรหมเนี่ย ตัวแม่พิมพ์โกก็เป็นคนแกะ เหรียญผมแกะท่านก็ให้แกะ เสมากับสี่เหลี่ยมข้างบัวโกก็แกะใช่ไหมครับ ครับ อ๋อ ก็คือ คือ แค่ชุดหล่อ สี่เหลี่ยมเนี่ยทำเป็นสี่เหลี่ยมก่อน ครับโกครับ สี่เหลี่ยมพันองค์ก็มาก็น้ำหลีว่า ทีนี้ช่าง ครับโกครับ โกแดงเนี่ยแกก็บอกเฮ้ยมึงทำเป็นไอ้เสมามึงเนี่ยแล้วผมจะทำยังไง แกก็ไปถอด เอาสี่เหลี่ยมเนี่ยไปถอด อ๋อ ถอดแล้วแกก็มาทำซุ้มเป็นรูปเสมาซึ่งคม โกแดงที่ทำแหวนเนี่ยนะ ทำแหวน อ๋อ แกเป็น แสดงว่าโกแดงก็ก็ทำโรงงานนั้นมาโดยตลอด โรงงานนั้นตลอดก็แจมกันตลอดโกแดงก็เคยมาที่วัดเลยนะ โอ้เหรอครับ มาพาลูกพาเมียมาหมด โอ้ มาหา ป่านนี้ไม่รู้ ตายแล้วโก ตาย แด แล้ ง ว ตายแล้ ครั ว บ เสียแล้วเสียหลายปีแล้ว โอ้นี่ก็เป็นประวัติที่แบบโอ้นั้น แกก็ทำซุ้มทำขอบขึ้นมา แกเป็นเสมา เป็นเสมานั่นแหละแต่ไอ้รูปหล่อทำก่อน
แล้วก็เป็นเสมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มาเป็นเสมา ครับ แล้วทีนี้พอทำอันนี้เสร็จใหญ่ไปอีกหลวงพี่ก็บอกเอ้ยจะทำเล็กๆมั่งดิหลวงพี่ทบทำให้ผู้หญิงก็ห้อยมึง อ๋อ เป็นในหลังพีระมิดนั่นแหละ อ๋ออ๋อเป็นต้นเหตุอย่างนั้น พอมีใหญ่แล้วผู้หญิงห้อยไม่ได้ แล้วมันมีความหมายไหมครับหลังพีระมิด ผมก็คิดว่าไตรสนาคมแค่นั้นแหละ อ๋อ ก็มันสามเนี่ย เข้าใจเดี๋ยวนี้อ๋อไตรสนาคมที่หลวงปู่ให้ภาวนา เข้าใจแล้วครับโกก็เลยกลายมาเป็นพวกชุดเล็กต่อมาเรื่อยๆ จนถึงปี 2532โกครับ แล้วมีวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าอยากทราบประวัตินะครับ ก็คือพวกเหรียญขวัญถุงต่างๆนี่มันมีกี่รุ่นกี่แบบกันครับโกครับ ขวัญถุงนะมันก็มี20นะเริ่มต้นก็คือเป็นตังทอนดีกว่า เป็นสตังทอนของข้างบัวเนื้อเงิน เมื่อก่อนนี้ก็ออก100 บาทเองต้นทุนมัน50 บาทครับโกครับทีนี้ก็เป็นขวัญกำลังใจคืนเขาไปคือเอาคืนเขาสักบาทหนึ่งถ้าให้แบงค์ร้อยมาแบงค์ร้อยคืนบาทหนึ่งครับโกครับก็ทำเท่าที่เหรียญเงิน108 เหรียญนั่นแหละแล้วก็หลวงปู่ท่านเมตตาจารย์ให้แล้วหลังจากนั้นพวกประมาณปีหลังๆก็มีขวัญถุงอีกเป็น3031ครับผมอันนี้ก็สร้างประมาณกี่เหรียญนะครับโกครับอันนี้ชุดนี้ก็เรียกว่าทำมาแจกจ่ายกันในกลุ่มลูกศิษย์ก็ปี30จะเป็นสตังค์สลึงหนึ่งมั้งใช่ไหม30หรือ31วะประมาณเนี้ยพศเนี่ยครับอันนั้นก็ไปกระสาบแดงเทพแบบกองคลังแดงเทพอะครับผมเขาให้แลกได้แค่ถุงเดียวมันประมาณ400 อันหรือเท่าไหร่หรือ2 ถุง800 เหรียญประมาณ800 เหรียญครับครับ800 เหรียญไม่เกินนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้สลึงหนึ่งแล้วเหรียญบาทนะครับโกครับเหรียญบาทนี่ก็อันนี้ตาเองโกเองตาเองเขาพามาที่มีโค้ดเดียว3 โค้ดอันนี้ตาเองอันนี้ผมไม่เกี่ยวแต่ว่าตาเองก็ทำมาแล้วก็มาแจกโกทำเหรียญ25 สตางค์25 สตางค์นี่ทำพร้อมกับพับปกไผ่ทองนั่นแหละปกที่ตาช่องก็ทำก็เข้าพิธีเดียวกันโค้ดมันก็เป็นโค้ดตัวเดียวกันโค้ดโบใหญ่อันนั้นเป็นโค้ดโบใหญ่ที่โกช่องทำปกไผ่ทองอีกใช่ครับนั่นปกไผ่ทองก็มาขอท่านขออนุญาตท่านว่าจะทำอะไรทำเป็นใช้ที่ระลึกก็ทำกันมาแล้วกันครับก็ตาช่องก็ดำริทำปกใหญ่ไปเอาแบบมาจากน่าจะพ่อท่านจริงพ่อท่านจริงเพราะว่าไปบูชามาจากเฉลิมเขตครับนี่พี่ชายตาช่องเนี่ยก็ให้พวกผมไปเช่าหากันมาแล้วเขาก็ให้ผมมาองค์หนึ่งให้ผมมาเปล่าองค์หนึ่งผมก็งั้นมึงเอาต้นพิมพ์กูเนี่ยละถอดใช่ไหมต้นพิมพ์ก็ยังอยู่กับผมตัวต้นพิมพ์มันนะครับผมก็เอานี้ไปถอดแล้วกันครับก็ทำมาตอนนั้นมันค่าจ้างมันองค์หนึ่งประมาณ75 บาทครับก็แพงอยู่นะตอนนั้นก็จะเป็นที่ระลึกของพวกเรามาทำมาแจกจ่ายกันเองบางส่วนก็ให้ท่านไว้หน่อยนึงเพราะเห็นมีในพิพิธภัณฑ์วัดเหมือนกันก็ให้ท่านไว้หน่อยครับแล้วก็เราก็เอากลับมา คือช่องนี้เขาเป็นคนลงทุนครับไอ้เนื้อโลหะเนี่ยผมมีอยู่บ้าง ผมก็กลัวเนื้อโลหะกันเงินมึงจ่ายทีนี้ก็ทำเป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับก็มันเป็นอย่างนี้โลหะผสมสีมันออกมันจะไม่เหมือนกันทำต้อง2-3 วันละมันก็จะได้ครบนะได้200 กว่าองค์นั่นแหละต้อง300 องค์79อะไรประมาณเนี้ยทำมาชุดแรกเจ้าของโรงงานบอกไม่คิดตังค์เลยเขาเห็นแล้วมันผุดำไงเป็นเนื้อทองเหลืองมันเสียหรือเปล่าไม่รู้เราก็บอกเขาไม่เอาตังค์ผมก็แปลกดีเว้ยไม่เอาตังค์แต่พระสวยนะเขาบอกไม่เอาตังค์ทีนี้เราก็ไปหาโลหะมาใหม่ผสมลงไปอีกผสมชนวนเก่านะทีนี้ทำมาก็ออกแดงแล้วบ้วยเลยแล้วก็มันยังเหลือโลหะอยู่พอไปหลอมทีเราก็ต้องเอาโลหะผสมเข้าไปเพื่อจะให้ได้จำนวนตอนหลังนี่จะใส่เงินเข้าไป10 บาทจะออกวิ่งเงินกระแสขาวมันก็เลยกลายเป็นมีหลาย3 กระแส
มันจะมีเหลืองแดงขาว 3 สี เออ โอ้ ก็แปลกมันไม่ตามวาระมันน่ะ ครับโอ้ เรียบร้อยก็ไม่มีใครเนี่ย2 คนรวมหัวกันทำบอกไอ้นี่ก็คิดกันอย่างเงี้ย มันจะไปคิดกับใคร2 คนอย่างเงี้ยก็2 คนเอาหารกันแล้วมึง ครับ ออกตังค์แรงกูออกโลหะกูออกแรง ทีนี้ผมไม่ได้เอาเปรียบใครนะบอกเอ้ยมึงออกตังค์มึงเอาไป2กูเอามา1แล้วกัน ครับ ก็หยิบไปเขาหยิบ2ผมหยิบ1หยิบ2หยิบ1เนี่ยต่างคนต่างไปแจกกันแล้วกัน ครับ แกเป็น อ๋อ ในทุนก็อย่างนั้นอันเดมเหลียงมา เป็นประวัติการสร้างของ สร้างของ ครับ อันนี้ท่านก็บอกทำมามั่งแต่แกพวกแกเพราะมันปลายแล้วจะให้รางวัลพวกเรานะ ม อยากทำอะไรทำมามา ครับ ท่านก็ให้อ่ะ แค่ ก็ นี้ ครบถ้วนนะฮะ เอ น่า อ จะครบ แต่ ถ้วนสำหรับ แต่อยู่กับพี่ชองน้องสาวสบายเลยน้องสาวก็ไม่สบาย พี่จิงโจ้ น้องสาวเขาไปทำบุญเขาก็ดี เขาก็ทำ เขาก็ไปทำเป็นสาธารณประโยชน์ไป ครับ ผมก็แต่ใจผมว่านะได้พูดกันตรงเนี้ยนะว่าโอ้ใจผมไม่ได้ไอ้นั่นหรอกเพราะว่ามันลำบากการดูแล ไม่ถึงศาลา มันลำบากผมเนี่ยพูดไปจะเป็นสื่อ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร อันนี้ความคิดของผมนะครับ เดี๋ยวว่าไอ้เราคงทำไม่ได้อย่างเขา ไม่ใช่ว่าอิจฉาก็จะทำไม่ได้อย่างเขาเขามีความคิดอีกแนวหนึ่ง ครับ อันนี้มันอิสระทุกคนจะไปเหมือนกันไม่ได้หรอก ครับ แต่แนวคิดเราว่าต่อไปลำบาก เพราะเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น แต่เขาคงก็เป็นของสาธารณะไปเขาไม่มีอะไร นี่ว่าคนอยู่ตรงนั้นก็ดูแลไป ครับโกครับ โกครับแล้วก็พอมีประวัติไหมครับ ว่าทำไมโกช่องเนี่ยครับที่เข้ามากราบหลวงปู่ดูพร้อมกับโกถึงได้ศรัทธาหลวงปู่ดูมากๆอะครับ มันอย่างนี้ไงหมายความว่าเมื่อก่อนมันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ครับ มันไม่ค่อยรู้เรื่องอะพวกเรามันไม่รู้เรื่องไม่ได้เรียนมาแต่ต้นท่านบอก อยู่ตรงนั้นทั้งให้หลับตาเรื่อยไม่รู้เรื่องหรอกหลับก็มืด ครับ ท่านบอกเฮ้ยพวกมึงก็ไม่พวกแกแล้วไม่เชื่อหรอกสู้เด็กๆเขาไม่ได้ ครับ แกต้องถามเด็กว่ะ ครับโกครับ เอานี่จะถามเด็กถามยังไงวะก็ทดลองเอาพระเนี่ยห่อกระดาษ ครับ แล้วถามหลานเนี่ย ร้านของโกช่องเลย ไปด้วยกันหลานเนี่ยไปก็ไปเป็นทวนนะเด็ก สาวสอง หลานสาว2 คน ครับ แต่หลานคนโตอะเก่ง ครับโกครับ เขาได้พระไอ้นี่มา สมเด็จวัดเกศชัยโยมา ครับ เขาก็ห่อกระดาษ ครับ แล้วก็ให้นั่งไอ้นั่นนั่งหลับตายื่นให้มันเฮ้ยมึงถามที่พระที่สร้างเนี่ยองค์เนี้ยชื่ออะไร ครับ มันก็หลับตากำไว้มันลืมตามาว่าไงวะเขาบอกเฮ้ยมีพระแก่ๆองค์หนึ่งมา บอกข้าชื่อโต โอ้โหคนนี้เด็กผู้หญิง ก็เนี่ย หลาน ไอ้คน โอ้ ไอ้คนเนี้ยแหละ โอ้ บอกข้าชื่อโต พอพวกโกช่องฟังอย่างนั้นก็ช็อกเลยครับ ก็ไม่ช็อกกันทีนี้ก็ต้องปากหัวเชื่อกันหมดแล้วดิ ครับ ใช่ไหมมันจะรู้ได้ยังไงวะ ครับ เด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องพระ ครับ แต่มีพระแก่ๆมาเนี่ยบอกยื่นหน้ามาบอกข้าชื่อโต โอ้โห เอาอีกอันหนึ่ง ครับ เหรียญหลวงพ่อกัน ครับ มันก็ห่อไว้แล้วเอาถามดิว่าบอกมีพระแก่ๆมาบอกอย่างเงี้ย ครับ ข้าชื่อกัน โอ้โห จบไหมล่ะมันก็ต้องยอมกันหมด ครับ มันจะไปรู้อะไร เด็กมันจะไปรู้เหรียญรู้ชื่ออะไร นี่คือสิ่งที่ทำให้โกช่องเชื่อ ทุกคนก็ ใจ ปากหัวแล้ว แต่อย่างเราก็ยังไม่เห็นอะไร พวกเรามันกิเลสหนา ไม่เห็นหรอก ครับ แต่ไปนั่งก็หลับสับประงกกันนั่นแหละไม่มีอะไรไม่มีอะไร เป็นบางครั้ง มันจะมีสติแค่นั้นเองเราไปนั่งมีสติกำหนดจิตมีสติได้ รู้บางครั้งก็จะฟ้องมาในที่เรานั่งเนี่ย ว่าไอ้ความสงบเนี่ยมันเป็นความสุขที่แท้จริง ครับ เนี่ย เราก็ได้เห็นแค่นั้นเอง ครับ ได้รู้แค่นั้นเองถ้ามันนิ่งจริงๆนะเราจะรู้เอง ครับโก ตัวเราจะรู้เอง คนอื่นก็บอกเราก็ไม่เชื่อแล้วนะ ครับ อันนี้ทุกคนต้องปฏิบัติท่านถึงบอกต้องปฏิบัติท่านบอก ไม่ว่าแล้วนั่งยืนเดินอะไรแกก็นอนแกทำได้ คือภาวนาไปท่านบอกให้รวมจิตไว้ ครับโก แค่นั้น ไปไหนมาไหนก็ต้องบอกกล่าว ครับ คือมันมีจริงท่านจะบอกผมเรื่อยเวลาท่านฉันเพลผมพอดีผมนั่งอยู่งั้นน่ะแก
แกหลับตาดูสิว่าแกเห็นอะไรไหมใต้ถุนน่ะไม่เห็นแล้วครับ ก็จะไปเห็นอะไรเรามันไม่จิตไม่ได้ ครับ บอกนั่นน่ะผีมาเต็มเลยแกรู้เปล่า ครับโก เขามาขอส่วนบุญ แล้วสักพักท่านก็สวดให้ ครับโก พอหลังจากฉันเพลแล้วท่านก็ต้องสวดให้พรแน่เลย ครับโก ให้พร นี่เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับ โก แล้วก็ใครไปท่านก็รับหมดอ่ะไม่มีอะไร ไม่เลือกชั้นวรรณะ ครับ แล้วท่านก็มีคำสอนเรื่อยคำสอนแทรกมาก็คือบอกว่า เป็นคนน่ะ ถ้ายังกินก็ต้องทำ ครับ ถ้าอยู่ในทางธรรมเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติ ครับ มันได้ทั้งโลกทั้งธรรมแต่ต้องทำคือต้องทำอยู่ทางโลกจะกินก็ต้องทำงาน ครับโกครับ อยู่ทางธรรมเนี่ย อยู่ว่างๆไม่ได้ประโยชน์หรอกต้องหลับตาอย่างเงี้ย ครับ ต้องให้เกิดทำสมาธิให้เกิดปัญญา ครับโก เนี่ยมันถึงจะไปได้ถ้างั้นเราไปไม่ได้เราไม่นิ่งไง ครับครับ พวกเราไม่นิ่ง แต่ทุกคนในนี้ไม่แน่อาจจะมีคนนิ่งกันได้นะไปได้ ครับก็ต้อง คือสอนให้นิ่งอ่ะหมายความว่า คืออย่าไปลนลานชีวิตเนี่ยมันไปเรื่อยๆให้ทำตัวให้ปกติ ไม่ต้องกลัวอะไรมาก ครับผม คือไม่ต้องกลัวนะสอนไม่ให้กลัวเขาก็กินเราก็กิน ครับ ไม่ใช่ไปนั่งอิจฉาเขา ครับ เขารวยไม่ทำอะไรจะรวยได้เหรอ ใช่ครับโกครับ คนเราต้องทำงานน่ะ ครับโก มันก็แค่นี้สอนง่ายๆให้เราปฏิบัติ ถ้าอยู่ทางธรรมก็ต้องนั่งหลับตา ครับ เนี่ย โกครับ ทำจิตให้ว่าง โกครับนี่ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค ครั รับ บ ก็อยากให้โกช่วยนำธรรมะของหลวงปู่เนี่ยมากล่าวปิดท้ายรายการเพื่อให้ลูกศิษย์ยุคหลังๆได้นำไปประยุกต์ใช้ครับผม คือท่านสอนที่ท่านสอนจริงก็คือว่าทุกคนน่ะมีศักดิ์ศรีเท่ากัน ไม่ต้องกลัวกัน ครับโกครับ ไม่ต้องกลัว เขากินข้าวเราก็กินข้าว ครับโก มันเหมือนกัน ครับ คือถึงสอนถึงเป็นการอริยะนะครับ เป็นโลกอริยะคือไม่ต้องกลัวกัน ครับ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ ครับโก อยู่ที่ความเพียรของเรา ครับ แล้วอีกอย่างห้ามอีกอย่างคือ ห้ามไปข่มเหงคนอื่น คือเขาห้ามให้ร้ายคนอื่นนะว่าง่าย ที่ จึงมีคำที่ ๆ ไม่ตี หลวงปู่ท่านบอก คนดีไม่ตีใคร โอ้ เนี่ยแหละท่านจะสอนว่าเฮ้ยคนดีเขาไม่ตีใครนะครับ โกครับ เนี่ยเป็นหลักสัจธรรม ครับโก แล้วทำตัวให้ปกติ เป็นปกติ ปกติ เพราะว่าเรายังไม่ทันทำอะไรเราจะไปกลัวบาปอะไรเรายังไม่ได้ทันบาป ครับโก ให้มีศีลตลอด ท่าน ครับ จะสอนให้เรามีศีลตลอด คือแกอาราธนาไว้สิอาราธนาศีลก่อน ต่อไปข้างหน้าจะไปรู้หรือว่าจะเป็นยังไง ครับโก แกต้องมีศีลก่อน ให้อาราธนาศีลไว้ตลอด ศีลตลอด คือปกตินั่นแหละคือคนปกติก็คือให้มีศีล ครับ มีศีลมันก็สบายครับเราไม่มีอะไรแล้ว อยู่ในศีล โอ้วันนี้ขอบพระคุณโกมากๆที่ได้ ครับ กรุณานะครับ ครับ บอก ผม เล่าเรื่องราวในอดีต แล้วก็ให้ลูกหลานได้ฟังกัน แล้วก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์ผมมั่นใจว่าจะเกิดประโยชน์กับวงการพระแล้วก็ในบรรดาลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงปู่ดูแน่นอน ขอบพระคุณโกมากๆครับผม ครับผม ครับครับสวัสดีครับ ให้ทุกคนมีความเสมอภาคกัน ครับโกครับ จากผู้ที่เสาะแสวงหาเครื่องรางของขลัง กลายเป็นผู้สร้างพระรุ่นสำคัญ และสุดท้ายโกได้พบกับแนวทางการดำเนินชีวิตที่มีความสุขจากคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งของหลวงปู่ดูทำชีวิตให้เป็นปกติ เป็นคำสอนของหลวงปู่ที่โกลำลึกถึงตลอดมาหลวงปู่ดู Channel เป็นเกียรติที่ได้สัมภาษณ์ตำนานที่ยังมีชีวิตท่านหนึ่งของสายวัดสแก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งในเชิงวิชาการด้านวัตถุมงคล และแง่มุมของหลักธรรมคำสอน ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านจากใจจริงที่ได้ติดตามผลงานของพวกเราครับ